산에서 내려오신 예수라는 제목의 말씀으로 말씀을 나누겠습니다. เราจะแบ่งปันพระวจนะโดยหัวข้อว่าพระเยซูเสด็จลงมาจากภูเขานะครับ 산에서 내려오셨다는 말씀은 산으로 올라가셨다는 거죠. การที่บอกว่าพระเยซูเสด็จลงจากภูเขาเนี่ยหมายความว่าพระองค์เคยเสด็จขึ้นสู่ภูเขาถูกไหมครับ 산으로 언제 올라가셨느냐? แล้วพระองค์ทรงขึ้นไปตอนไหน 마태복음 5장에서 올라가셨어요. ในมัทธิวบทที่5ครับ 제자들을 부르시고 ทรงเรียกเหล่าสาวก 그들을 가르치시고 ทรงสั่งสอนพวกเขา 치유하시고 ทรงเยียวยา 전파하셨어요. และทรงเป่าประกาศครับ 산에 올라가셔가지고 하신 게 뭐냐? แล้วพระองค์ทรงขึ้นไปบนภูเขาและพระองค์ทรงทำอะไร 산에까지 올라왔다는 얘기는 제자들이 따라 올라온 거예요. การที่ขึ้นไปบนเสด็จขึ้นสู่ภูเขานั้นนั่นหมายความว่าสาวกของพระองค์ขึ้นไปด้วย 물론 무리들도 있었죠. แน่นอนครับว่าในนั้นมีฝูงชนด้วย 가르치시고 전파하시고 แต่ทรงสอนทรงเป่าประกาศ 치유하셨어요. ทรงเยียวยา 근데 이때 왜 올라가시느냐? แต่พระองค์เสด็จขึ้นไปทำไม 이미 산 아래에서 많이 가르치시고 전파하고 치유하시니까 많은 사람들이 따라온 거예요. พอพระองค์อยู่ใต้ภูเขานะครับและพระองค์ทรงสอนทรงเป่าประกาศและทรงเยียวยาเนี่ยมีผู้คนมากมายมาหาพระองค์ 여러분 여기서 여러분들이 이해해야 될 게 뭐냐면 ในนี้สิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องเข้าใจคืออันนี้ครับ 여러분들이 진짜 말씀을 붙잡고 있고요. ถ้าเรายึดจับพระวจนะจริง 여러분들이 누군가의 말씀을 전할 말씀이 있고 ๆ และเรามีพระวจนะที่อยากจะถ่ายทอดกับใครบางคนจริง 심지어는 가르치기까지 하고 ๆ หรือถึงขั้นที่เราเป็นคนสอน 여러분들이 그 말씀을 가지고 치유의 역사가 และ 일어나면 โดยผ่านพระวจนะนั้นการงานแห่งการเยียวยาเกิดขึ้น 반드시 일어나는 일이 뭐냐면 สิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนคืออะไร 사람들이 여러분들을 찾으러 와요. ผู้คนจะมาหาเราครับ 그럼 그때 우리는 교만해질 수 แล้ว 있다니까요. ในตอนนั้นเราอาจจะหยิ่งยโสได้ 그때 예수님이 어떻게 แต่ 하셨느냐? ตอนนั้นพระเยซูทำยังไง 사람들 피해 산으로 올라가신 พ 거예요. ระองค์ทรงหลบผู้คนครับและขึ้นเขา 그래서 산으로 올라가셔가지고 가리키는 이 산에서 가리키신 และ 거잖아요. พระองค์ทรงสั่งสอนบนภูเขานั้นครับ 산에서 가르친 이 가르치심은요. แล้วคำสอนนี้ 이 산은 무슨 의미냐? 하나님이 임재하신 걸 ภูเขานี้นะครับ 의미하는 มี 거거든요. ความหมายถึงการที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย 그래서 산에서 가르쳤다는 것은 특별한 의미가 있는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นคำเทศนาบนภูเขาเนี่ยจึงมีความหมายครับ 이거는요. 왕의 가르침이에요. เพราะนี่คือคำสั่งสอนของกษัตริย์เหนือกษัตริย์ครับ 이건 하늘나라 เป็น 수준이라니까요. ระดับของฟ้าสวรรค์ครับ 그러니까 무리들도 같이 올라갔지만 무리들은 잘 이해할 수가 없는 말씀이에요. 제자들만 이해할 수 있는 เพราะฉะนั้น 말씀이라니까요. ถึงแม้ว่าจะมีฝูงชนมากมายตามขึ้นไปด้วย แต่มีเพียงแค่สาวกเท่านั้นครับที่ฟังเข้าใจ 그래서 여러분들이 이 말씀이 이해가 된다는 얘기는 เพราะฉะนั้นการที่เราบอกว่าเราเข้าใจพระวจนะคำของพระเจ้า 여러분들이 팔복을 이해해야 진짜 복이 뭔지 아는 เราต้อง 거예요. เข้าใจ8พระพรครับเราถึงจะรู้จักจริง ๆ ว่าพระพรคืออะไร 그 복의 수준은 땅의 수준이 아니라 하늘의 수준이기 때문에 เพราะระดับ 그래요. ของพระพรนั้นมันไม่ใช่พระพรของโลกเท่านั้นแต่มันเป็นพระพรระดับของฟ้าสวรรค์ 이제 오늘 산에서 내려오신 거잖아요. แล้ววันนี้ครับพระองค์ทรงเสด็จลงจากภูเขาครับ 내려오신 건 뭐냐? พระองค์ทรงลงมานั้นมันหมายถึงอะไร 가르친 것을 실제 체험시키기 위해서 내려오신 거예요. เพื่อที่จะให้มีประสบการณ์กับคำสอนนั้นจริง 그러니까 산으로 올라가신 목적이 뭐예요? ๆ เป้าหมายที่พระองค์ขึ้นสู่ภูเขาคืออะไรครับ 결국은 내려오시는 게 เป้า 목적이에요. หมายที่แท้จริงคือเพื่อที่พระองค์จะเสด็จลงมา 그 실제 목적을 이루시기 위해서 내려오신 거예요. แล้วเพื่อที่จะให้สิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นจริง พระองค์จึงเสด็จลงมา 이제 본격적으로 현장에서 보여주시는 และ 거예요. เริ่มเปิดเผยให้เห็นในทุ่งนา 결국은 증인의 삶이죠. หรือก็คือเพื่อให้เป็นการดำเนินชีวิตของการเป็นพยาน 그 얘기가 본격적으로 오늘 시작되는 และ 거예요. เรื่องราวนั้นได้เกิดขึ้นในวันนี้ที่เราอ่านไปครับ 여기에 세 사람이 나와요. ในนี้มีทั้งหมด3คนที่ปรากฏตัวในพระธรรมที่เราอ่านไปนะครับ 나병 환자, คนที่เป็นป่วยโรคเรื้อน 백부장의 하인, คนรับใช้ของนายร้อย 베드로의 장모, และแม่ยายของเปโตรครับ 열병을 갖고 있었죠. ก็คือเป็นโรคไข้นะครับ 여러분 이 세 사람을 같이 한꺼번에 이해를 해야 เราต้อง 돼요. เข้าใจ3คนนี้พร้อมกันนะครับ 이 나병은요 사실은 จริงๆโรคเรื้อนนะครับ 전염성이 강한 피부병이에요. มันคือ 피부병. โรคผิวหนังที่แพร่กระจายได้ง่ายครับ 태국 성경에 어떻게 나왔는지 모르겠는데 사실은 한국어로 마땅한 말이 없어가지고 나병 환자라고 한 거예요.
คือของภาษาไทยไม่ทราบนะครับแต่ของเกาหลีเนี่ยใช้คำว่าโลกเลื้อนเพราะว่ามันไม่มีศัพท์ที่พอจะอธิบายโลกนี้ได้ 근데 이 나병은 특별한 게 뭐냐면 แต่ว่าที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ 성경에서 부정한 병으로 인정하는 거야. ในพระคัมภีร์ยอมรับว่านั่นคือโรคที่เป็นมลทิน 이게 반드시 격리가 돼야 돼요. นั่นหมายความว่าต้องแยกกักตัว 그래서 이 병이 나면 의사한테로 보내는 게 아니라 제사장으로 보내요. แล้วเมื่อโรคนี้หายนะครับเขาจะไม่ส่งไปหาหมอ แต่เขาจะส่งไปหาปุโรหิตครับ 네, 병이기 전에 죄에 대한 부분이 있기 เพ 때문에. ราะก่อนที่จะเป็นโรคมันมีความเกี่ยวข้องกับความบาปอยู่ 왜냐하면 하나님의 이걸 징벌로 เพราะว่าพวกเขาเข้าใจว่านั่นคือการลงโทษที่มาจากพระเจ้าครับ 이해를 하고 เพราะ 있었거든요. พวกเขาเข้าใจแบบนั้น 근데 이 왜 나병 환자의 이 이야기가 무슨 이야기냐? แล้วเรื่องราวของผู้ป่วยโรคเลื้อนเนี่ยมันคืออะไร 이 이야기에 나오면요 성경엔 예를 들어서 얘기할 때 이 참새 두 마리 얘기가 나오거든요. เวลายกตัวอย่างนะครับเขาพูดถึงนกสองตัวนะครับในพระคัมภีร์ 두 마리가 있었는데 한 마리가 죽어요. มีสองตัวแต่ตัวหนึ่งตาย 그 피를 죽은 한 마리의 피를 살아있는 한 마리한테 피를 발라주니까 แล้วก็เอาเลือดของตัวที่ตายไปแล้วเนี่ยไปทาให้กับตัวที่ยังมีชีวิตอยู่ 그 한 마리가 힘을 얻어가지고 날아가서 자유를 찾아요. แล้วนกตัวนี้ก็มีอิสระแล้วก็มีกำลังนะครับแล้วเขาก็บินอย่างเต็มที่ 여기에서 이게 무슨 의미냐면 แล้วมันมีความหมายอะไร 사실은 우린 전부 영적 나병 환자예요. เราเป็นผู้ป่วยโรคเลื้อนฝ่ายวิญญาณทุกคนครับ 그래서 우리한테 뭐가 필요하냐? เพราะฉะนั้นสำหรับเราจำเป็นอะไร 그리스도의 피가 필요한 จำ 거예요. เป็นโลหิตของพระเยซูคริสต์ครับ 그리스도의 그 피를 바르면 우리가 그것 때문에 자유로워지는 และ 거예요. เพราะเลือดพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เราจึงมีอิสรภาพ 우린 전부 나병 환자이기 때문에 เพราะเราทุกคนเป็นโรคเลื้อนครับ 우린 전부 죄인이기 때문에 เพราะเราทุกคนเป็นคนบาป 우리가 자유를 얻을 수 있는 방법, 우리가 거듭날 수 있는 방법은 오직 그리스도의 피밖에 없는 거예요. วิธีการที่เราจะได้รับการบังเกิดใหม่ วิธีการที่เราจะมีอิสรภาพมีเพียงแค่โดยผ่านโลหิตของพระเยซูคริสต์เท่านั้น 그리고 이 백부장은요, ต่อมาครับเรื่องของคนรับใช้ของนายร้อย 이 백부장 자신이 이방인이에요. นายร้อยคนนี้นะครับเขาเป็นคนต่างชาติ 하인은 당시로 보면 물건이에요, 물건. แล้วคนรับใช้ในยุคนั้นบ่าวนะครับคือของนะครับคือเป็นสิ่งของ 다른 말로 하면 주인이 마음대로 할 수 있는 거야. หรือถ้าพูดใหม่ก็คือทาสในยุคนั้น หรือคนรับใช้ในยุคนั้นคือสิ่งของที่เจ้านายจะใช้ยังไงก็ได้ 그런 이방인인데 แต่เขาเป็นคนต่างชาติที่เป็นแบบนั้น 이 이방인이요. แต่ว่าคนต่างชาติคนนี้ครับ 이스라엘 사람들이 멀리 했던 사람이 이방인이란 말이에요. เราผู้คนที่อิสราเอลพยายามที่จะแยกตัวออกห่างที่สุดนั่นคือคนต่างชาตินะครับ 근데 이 이방인이 แต่คนต่างชาติคนนี้ 예수님 앞에 나온 거야. มายืนอยู่ต่อหน้าพระเยซูครับ 근데 이 사람은 실력이 있는 แล้วเขาเป็น 사람이에요. คนที่มีความสามารถนะครับเพราะเขาเป็นนายร้อย 이스라엘 입장에서 보면 원수국의 사람이에요. 원수의 나라. ในมุมมองของคนอิสราเอลคือเขาเป็นคนที่รับใช้ประเทศที่เป็นศัตรู 근데 이 사람이 แต่ว่าเขาคนนี้ครับ 하나님의 사랑을 받은 사람이고 เขาเป็นคนที่ได้รับความรักของพระเจ้า 이 사람이 하나님을 사랑하는 걸 주변 사람들이 이해할 정도로 이 사람은 하나님의 사랑을 받은 사람이에요. และเขาเป็นคนที่ได้รับความรักของพระเจ้าจนถึงขนาดที่ว่าคนรอบตัวเขารู้หมดครับว่าเขาเป็นคนที่รักพระเจ้าขนาดไหน 그러니까 여러분 사실은 이렇지 않으면 유대인 사람들이 이 사람을 인정했겠어요? ทุกท่านครับถ้าไม่เป็นแบบนี้คิดว่าคนยิวจะรับยอมรับในคนนายร้อยคนนี้ไหมครับ 그러니까 하나님으로한테도 인정받고 세상에도 인정받은 사람이 백부장이에요. นั่นหมายความว่านายร้อยคนนี้เป็นคนที่ได้รับการยอมรับจากพระเจ้าและได้รับการยอมรับจากมนุษย์ด้วย 이 사람이 어떻게 하인을 사랑할 수 있었느냐? แล้วเขาคนนี้รักบ่าวของเขาหรือรักคนรับใช้ของเขาได้ยังไง 이 하인을 이웃 사람처럼 사랑한 거예요. เพราะว่าเขารักเหมือนกับเขารักเพื่อนบ้านครับ 자기가 그래도 굉장히 높은 직분에 있는 사람인데 เขาเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งสูงนะครับ 자기도 아니고 자기 하인을 데리고 와서 예수님한테 치유하기를 원한 거라니까요. แล้วเขาไม่ได้มาเพื่อโลกของเขาแต่เขามาเพื่อโลกของผู้รับใช้ของเขา 이거보다 더 큰 이웃 사랑이 어디 있어요? แล้วมีความรักเพื่อนบ้านแบบไหนที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านี้บ้างค 근데 รับ 이 이웃 사랑하는 이 사랑이 어디서부터 왔느냐? แต่ความรักนี้มาจากไหน 하나님의 사랑으로부터 온 거라고. มาจากความรักที่มาจากพระเจ้าครับ 그러니까 하나님의 사랑을 체험한 นั่น 사람이에요. หมายความว่าเขาเป็นคนที่มีประสบการณ์กับความรักของพระเจ้า 여러분 사랑이 뭔 줄 알아요? ทุกท่านทราบไหมครับว่าความรักคืออะไร 하나님이 왜 여러분들을 이 땅에 보낼 때 ทำไมตอนที่พระเจ้าส่งเรามาที่โลกนี้
하나님이 엄청나게 창조주고 능력 있는 분인데 พระเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้างเป็นผู้ที่มีฤทธานุภาพ 다이아몬드 하나씩 딱 줘서 보내지 왜 빈손으로 보냈겠냐고. งั้นตอนพระเจ้าทรงเกิดมาในโลกใบนี้ทำไมพระเจ้าไม่ให้เพชรก้อนโตสักคนละหนึ่งอัน 이유는 간단해요. เหตุผลง่ายมากครับ 땅은 사랑 하나만 갖고 있으면 살 수 있다는 거예요. เพราะว่าโลกใบนี้มีแค่ความรักก็อยู่ได้ 근데 우리는 그걸 인정 안 แต่ 하잖아요. เราไม่ยอมรับถูกไหมครับ 그 증거로 하나님은 หลักฐานนั่นคือ 데려가실 때도 ในตอนที่พระเจ้ารับเรากลับไป 아무것도 갖고 오지 말라는 거예요. พระเจ้าก็บอกว่าไม่ต้องเอาอะไรมาเลย 오직 필요한 건 사랑 하나라는 สิ่ง 거예요. ที่พระเจ้าบอกว่าจำเป็นคือความรักครับ 그 요한복음 3장 16절의 말씀이 เพ 뭡니까? ราะฉะนั้นในพระธรรมยอห์นบทที่3ข้อ16คืออะไรครับ 하나님이 이처럼 세상을 พ 사랑하사 ระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ 독생자를 주셨으니 ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ 이는 이를 믿는 자마다 멸망치 않고 영생에 이르게 하려 하심이라. เพื่อให้ผู้ที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศและได้รับชีวิตนิรันดร์ 이 세상을 사랑했다면 이 세상을 위해서 만든 우리를 얼마나 사랑하신 거냐고요. งั้นถ้าพระเจ้ารักโลกขนาดนั้นงั้นเราที่อยู่ในโลกล่ะครับพระเจ้าจะรักเราขนาดไหน 여러분 우리는 다른 걸 체험할 게 없어요. 하나님 사랑을 체험하면 끝난 จ 거라니까요. ริงๆสำหรับเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีประสบการณ์ในสิ่งอื่นใดเยอะครับเราแค่มีประสบการณ์กับความรักของพระเจ้าก็เพียงพอแล้ว 반대로 예수님이 얼마나 이 백부장의 믿음을 귀하게 받느냐. แล้วพระเยซูมองเห็นว่าความเชื่อของนายร้อยนั้นยิ่งใหญ่ขนาดไหน 이방인인 백부장이랑 자기가 선택한 이스라엘 사람들을 비교를 พระ 했다니까요. เยซูถึงขั้นเอาประเทศที่พระองค์ทรงเลือกกับคนต่างชาติเอาความเชื่อของเขาทั้งสองเนี่ยมาเปรียบเทียบกัน 이스라엘에 이 같은 믿음을 가진 사람을 본 적이 เรา 없다. ไม่เคยเห็นใครที่มีความเชื่อเท่านี้มาก่อนในอิสราเอล 이스라엘 사람들은 이 말을 듣고 부끄러워해야 되는 거예요. 회개해야 되는 นั่นหมาย 거예요. ความว่าคนอิสราเอลได้ยินคำนี้ต้องอับอายและต้องกลับใจ 선택받은 이스라엘 사람에 의해서 멸시받던 이방인이 오히려 하나님을 더 사랑한 거예요. มันหมายความว่าอิสราเอลที่ได้รับการทรงเลือกกลับรังเกียจคนต่างชาตินั้น แต่พระเจ้ากลับมองว่าคนต่างชาตินั้นมีความเชื่อดีกว่าอิสราเอล 그리고 이 사람의 특징은 뭐죠? แล้วเอกลักษณ์ของเขาคืออะไรครับ 말씀으로 고친 거예요. 말씀으로. เขาได้การเยียวยาเกิดขึ้นโดยผ่านพระวจนะครับ 그래서 그리고 또 한 분 사람 누구냐? 베드로의 장모예요. และอีกคนหนึ่งคือแม่ยายของเปโตรครับ 예수님이 친히 찾아가셨어요. พระเยซูเสด็จไปหาด้วยพระองค์เอง 열병 걸린 여인으로 표현하는 거예요. บอกว่าเป็นผู้หญิงที่เป็นไข้จับนะครับไข้หนัก 근데 이 여인이 치유를 받자마자 และเมื่อนางคนนี้นะครับได้รับการรักษา 수종 들었다 그랬어요. เขาปฏิบัติพระเยซูทันทีครับ 이 수종 들었다는 거는 한 번으로 끝난 게 아니라 คำว่าในปฏิบัติในหน้าที่นี้เนี่ยปฏิบัติในหน้าที่นี้ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแล้วจบไปนะครับ 치유를 받고 계속 예수님을 따라다니면서 섬겼다는 แต่ 거예요. หลังจากที่ได้รับการเยียวยาแล้วก็ยังคงตามพระเยซูต่อไปเรื่อย 여러분 여기서 중요한 게 ๆทุก 뭐냐면요. ท่านครับในที่นี้สิ่งที่สำคัญคืออะไร 이들의 특징이에요. 특징. ลักษณะพิเศษของคนเหล่านี้ครับ 이들의 특징이 뭐냐? ลักษณะพิเศษของคนเหล่านี้คืออะไร 이 세 사람 다 ทั้งสามคนนี้นะครับ 공통이 뭐냐면 มีสิ่งที่เหมือนกันอยู่ 세상에서 인정받지 못한 คือ 사람들이에요. ไม่ได้รับการยอมรับจากโลกครับ 다른 말로 하면 세상에서 멸시받고 무시받던 หรือ 사람들이에요. ถ้าพูดง่ายๆคือเหล่าผู้คนที่ถูกดูถูกในโลก 근데 이 사람들을 먼저 이 예수님이 치유해 주셨다는 거예요. แต่สิ่งที่สำคัญคือพระเยซูทรงรักษาเยียวยาพวกเขาก่อน 여러분 이걸 개인적으로 적용을 ทุก 해보면요. ท่านครับเราลองเอาสิ่งนี้มาประทับมาใช้กับตัวเรานะครับ 나병 환자는 คนที่เป็นโรคเรื้อนเนี่ย 자기 자신의 개인 문제예요. คือปัญหาส่วนตัวของเขา 여러분 그리스도를 진정으로 만나면 ถ้าเราได้พบกับพระคริสต์จริง 뭐가 보이느냐? ๆ เราจะมองเห็นอะไร 자기 자신의 문제가 เราจะมอง 보여요. เห็นปัญหาของเราครับ 진짜 내 문제가 보였다는 건 이제 그리스도를 만난 거예요. การที่เรามองเห็นปัญหาของตัวเราอย่างชัดเจนนั่นหมายความว่าเราได้พบพระคริสต์จริง 자신의 문제를 갖고 예수님 앞에 나온 거예요. ๆ แล้วก็มาหาพระเยซูโดยถือปัญหาของตัวเองออกมา 근데 이 백부장의 하인은 뭐죠? แล้วคนรับใช้ของนายร้อยเลยครับ 백부장이 하나님의 사랑을 받고 นายร้อยได้รับความรักของพระเจ้า 내 문제를 갖고 나온 게 아니라 내 옆 사람의 문제를 갖고 나온 거야. เขา
ออกมาอยู่ต่อหน้าพระเจ้าไม่ได้ด้วยปัญหาของตัวเขาเองแต่ด้วยปัญหาของคนรอบข้างเขา 여러분 우리가 예수를 믿었다는 것은 การที่เราบอกว่าเราเชื่อพระเยซูนะครับ 예수의 능력을 믿은 นั่น 거예요. หมายความเราเชื่อในฤทธานุภาพของพระเยซู 그럼 그 능력에 의해서 우리가 변화가 돼야 돼요. งั้นโดยผ่านฤทธานุภาพของพระเยซูนั้นเราต้องเปลี่ยนแปลงครับ 처음엔 우리가 내 개인의 문제를 갖고 나올 수 있어요. ตอนแรกเราอาจจะออกมาต่อหน้าพระองค์โดยปัญหาส่วนตัวของเรา 어느 날 내 개인의 문제가 안 되는 걸 발견해야 돼요. และเราก็ต้องค้นพบครับว่าวันหนึ่งปัญหาส่วนตัวนั้นมันไม่ใช่ปัญหา 전에는 내가 내 개인 문제가 보였는데 เมื่อก่อนเรามองเห็นแค่ปัญหาของเราเท่านั้น 예수님을 알면 알수록 แต่เมื่อเรารู้จักกับพระเยซูมากขึ้น 내게 있었던 개인의 문제는 더 이상 문제가 아니라 ปัญหาส่วนตัวที่มีอยู่นั้นมันจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป 하나님의 계획임이 보여야 돼요. เราจะต้องมองเห็นว่านั่นคือแผนการของพระเจ้าครับ 그때서부터 내가 변했다는 증거, 내가 성숙해졌다는 증거가 뭐냐? แล้วหลักฐานที่บ่งบอกว่าเราเติบโตขึ้นคืออะไร 이젠 내 문제가 아니라 내 이웃의 문제를 갖고 나오는 거야. เราจะไม่ไปอยู่ต่อหน้าพระเจ้าโดยปัญหาของฉันครับแต่ปัญหาของคนรอบข้าง 나는 문제가 없어요 이제. เราไม่มีปัญหาแล้วครับ 문제가 없는 게 아니라 문제가 안 된다 มัน 이거예요. ไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหาแต่ปัญหาของเรามันไม่ได้กลายเป็นปัญหาแก่เรา 이제는 내 옆에 이웃 사람의 문제가 보이는 거야. เราเริ่มมองเห็นถึงปัญหาของคนรอบข้างเราครับ 내가 살았다는 증거가 다른 사람을 살릴 수가 있다는 거예요. หลักฐานที่บ่งบอกว่าเรามีชีวิตคือการที่เราสามารถกอบกู้ผู้อื่นรอบข้างได้ 그래서 이렇게 하인 이웃 사람을 데리고 나오는 거야. แล้วก็พาคนรอบข้างออกมาอยู่ต่อหน้าพระเจ้า 그럼 여기서 한 단계 더 업그레이드 된 건 뭐냐? งั้นอัปเกรดไปอีกขั้นหนึ่งครับ 그건요. 아예 베드로는 역시 수제자예요. เปโตรนะครับเป็นศิษย์เอกจริง 자기 장모가 열병에 걸렸는데도 불구하고 ๆ ทั้งที่แม่ยายของเขาเป็นไข้ 예수님을 쫓아간 거야. เขาก็ยังคงตามพระเยซูอยู่ 그 얘기는 뭐예요? นั่นหมายความว่าอะไร 내 가족의 문제를 하나님한테 완전히 맡긴 거예요. ปัญหาครอบครัวฝากไว้กับพระเจ้าหมดครับ 먼저 그 나라와 그 의를 구한 거예요. เขาแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน 예수님을 따라 사역하는 것이 먼저 그 나라와 그 의를 구하는 걸 안 เขา 거예요. รู้ครับว่าการที่เขาทำภารกิจโดยตามพระเยซูไปนั้นคือการแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน 베드로가 치유하는 게 맞습니까? 하나님한테 맡기는 게 맞습니까? เปโตรเยียวยาถึงจะถูกหรือพระเจ้าเยียวยาถึงจะถูกครับ 하나님한테 ต้อง 맡겨야지요. มอบฝากไว้กับพระเจ้า 이 과정을 거치니까 พอผ่านกระบวนการเหล่านี้ 이제 그 믿음이 생긴 거예요. เขาจึงมีความเชื่อครับ 그 힘이 생긴 거예요. เขาเริ่มมีกำลังครับ 여러분은 맡기는 그게 믿음이 진짜 ทุกท่านครั 믿음이라니까요. บความเชื่อจริง ๆ คือการมอบฝากครับ 그랬더니 결과는 어떻게 나왔죠? แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงครับ 예수님께서 พระเยซู 친히 그 가문을 찾아오신 거예요. เสด็จไปด้วยตัวพระองค์เอง 그래서 고쳐 주신 거예요. แล้วพระองค์ทรงรักษาให้ครับ 이 세 단계를 여러분들이 같이 한꺼번에 보셔야 เพราะฉะนั้นเรา 돼요. ต้องมองเห็น3ระดับนี้พร้อมกัน 이게 나병 환자, 백부장 하인의 문제, 장모의 문제가 아니라 우리 개인의 믿음의 เพราะ 흐름이라니까요. เรื่องราวเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องราวที่เป็นปัญหาของคนโลกเรื้อนปัญหาของผู้รับใช้ของนายร้อยหรือปัญหาของแม่ยายเปโตรแต่มันคือระดับของความเชื่อของเรา 나와 만나고 내가 전도하는 사람들을 이렇게 인도를 해야 돼요. เราต้องนำพาพวกเขาที่เราไปประกาศให้อยู่ในนี้ได้ 처음에 예수를 만났다? 당연히 내 문제를 갖고 하나님 앞에 나와야지. ถ้าเขาเจอกับพระเยซูคริสต์เพิ่งเจอนั่นหมายความว่าเขาก็ต้องมาอยู่ต่อหน้าพระองค์ด้วยปัญหาส่วนตัวมันถึงจะถูกแล้ว 문제를 갖고 있는 게 아니라 갖고 나오는 게 믿음이에요. ไม่ใช่มีปัญหาแต่เอาปัญหาที่มีอยู่ไปไว้กับพระองค์นั่นแหละความเชื่อครับ 그 문제를 갖다 계속 해결되는 걸 보면서 이미 내가 예수를 만났다는 건 내 문제가 아니라 여기에 다 하나님의 계획이 있었던 거구나 하는 걸 발견하고 깨달아야죠. แล้วก็ต้องค้นพบครับว่าการที่เรามีปัญหาและเอาปัญหานี้ได้รับการแก้ไขต่อหน้าพระเจ้า ดูไปเรื่อยๆเมื่อเรามีประสบการณ์ เราจะรู้ครับว่าการมอบฝากนั่นแหละครับคือความเชื่อ 그렇게 하나님의 사랑을 체험하니까 이웃 사랑이 보이는 거예요. และเมื่อมีประสบการณ์กับความรักของพระเจ้า เราถึงจะรักเพื่อนบ้านได้ครับ 그래서 나를 통해서 내 이웃 사람이 살아나는 거야. แล้วโดยผ่านเราคนรอบข้างเราได้รับการกอบกู้ 그때 내 주변에 관계되는 모든 문제를 맡기고 오직 그리스도를 따라가는 거예요. และในตอนนั้นแหละครับปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับคนรอบข้างเรามอบฝากไว้กับพระเจ้าและตามพระคริสต์ไป
그랬더니 예수님이 친히 แล้วในตอนนั้นเองครับที่พระเยซู 선능자라는 증거로 หลักฐานที่บ่งบอกว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงมีอิทธิฤทธิ์ 그 믿음을 보시고 พระองค์จะทรงมองเห็นความเชื่อของเรานั้น 충분히 사역할 수 있도록 예수님의 장모의 병을 고쳐주는 거죠. และพระองค์ทรงเยียวยาแม่ยายเพื่อให้เขาสามารถทำภารกิจได้อย่างเต็มที่ 여러분 베드로가 수제자가 되고 사도가 제 최고의 사도가 되는데 혼자 힘으로 됐겠어요? ทุกท่านครับลองคิดตามนะครับว่าเปโตรเป็นสาวกเป็นอัครทูตเป็นอัครทูตที่โดดเด่นที่สุดได้คิดว่าทำภารกิจคนเดียวเหรอครับ 베드로는 사울처럼 바울처럼 혼자 살았던 사람이 เปโตร 아니잖아요. ไม่ใช่คนที่เป็นเหมือนเปาโลที่ใช้ชีวิตคนเดียว 베드로가 예수님으로부터 위대한 사도로 인정받기까지는 베드로 혼자의 일이 아니 혼자의 사역이 เพ 아니었다니까요. ราะกว่าเปโตรจะได้รับการยอมรับจากพระเยซูคริสต์นะครับเขาไม่ได้ทำภารกิจตัวคนเดียว 아내의 จากภรรยาของเขา 도움이 있었던 มีการ 거예요. ช่วยเหลือที่มาจากภรรยาของเขา 이 여인이 누구예요? แล้วหญิงคนนี้คือใครครับ 그 베드로 아내의 คือคุณแม่ 엄마예요. ของภรรยาเขา 가정 치유가 돼야 여러분 마음껏 사역을 할 수 있는 ต้องมี 거예요. การเยียวยาเกิดขึ้นในครอบครัว เราถึงจะสามารถทำภารกิจได้อย่างเต็มที่จริงๆครับ 그래서 처음엔 나를 위해서 เพราะฉะนั้นตอนแรกก็เพื่อตัวเราครับ 그다음에 이웃을 위해서 หลังจากนั้นเพื่อคนรอบข้าง 그다음에 이제 모든 것을 다 맡기는 거예요. และหลังจากนั้นคือมอบฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับพระองค์ครับ 여기서는 손을 만졌어요. ในนี้ผู้ป่วยโรคเรื้อนนะครับพระองค์ทรงจับมือเขา 손을 만지니까 나았어요. พอแตะเขาก็หาย 여기서 말씀으로만 나왔어요. แต่ว่าในคนรับใช้ของนายร้อยนะครับพระองค์แค่ตรัส 여기서 하는 예수님이 직접 찾아가서 말씀하시고 만져주신 거예요. แล้วในอันที่3ครับกับแม่ยายนั้นพระองค์ทรงตรัสและทรงวางมือด้วยตัวพระองค์เอง 그래서 여러분 해밍웨이의 법칙이라는 말이 있어요. แฮมมิงเวย์ทุกท่านครับมีกฎที่ชื่อว่าแฮมมิงเวย์อยู่นะครับ 여러분이요, 우리 애들 데리고 게임할 수 있죠, 게임. เราอาจจะพาเด็กเล่นเกมได้ถูกไหมครับ 풍선에다가 이제 이름을 집어넣는 거예요. แล้วก็เอาชื่อเนี่ยใส่ไว้ในลูกโป่ง 그 풍선을 날려요. แล้วก็ให้ลูกโป่งเนี่ยมันลอยขึ้น 각자 자기 이름을 찾아라. แล้วก็บอกว่าเอาตามหาชื่อตัวเอง 시간은 5분. ให้เวลา5นาที 그럼 가가지고 그냥 자기 이름을 찾으려고 싸움 막 열심히 하죠. ถ้าเป็นแบบนั้นเด็กก็จะสุดความสามารถพื่อที่จะหาชื่อตัวเองมา 우리 쭈이 전도사가 없으니까 ตอนนี้ผู้ช่วยศิษย์บาลจุ้ยไม่อยู่พูดได้นะครับ 막 그렇게 경쟁하면 쭈이 전도사는 이미 저쪽에 떨어져 있어요. แต่ว่าถ้าแข่งกันจริงๆ ผู้ช่วยศิษย์บาลก็คงนอนอยู่ 분명히 สู้ไม่ได้ 분명히 남아 있는 사람은 저 바우랑 여기 두 명만 남아 있는 거 이제. แล้วถ้าแบบว่าแข่งกันจริงๆ คนที่จะเหลือรอดก็น่าจะเหลือแค่ผู้ช่วยศิษย์บาลบ่าวกับปังปอน 그 풍선 안에 있는 이름을 찾기가 그렇게 힘든 거야. แค่จะตามหาชื่อที่อยู่ในลูกโป่งก็ยากขนาดนี้แล้ว 근데요, แต่ว่านะครับ 풍선에다 이름을 써놓고 เอาชื่อใส่ไว้ในลูกโป่ง 각자 찾는 게 아니라 แล้วไม่ได้บอกว่าให้หาของตัวเอง 풍선을 하나씩 잡아서 แต่บอกให้จับทีละอัน 그 안에 있는 이름을 찾아주라 그러면 บอกกับเด็กว่าหยิบคนละอันและเอาชื่อที่อยู่ในนั้นไปให้กับเพื่อน 열어보니까 ถ้าเปิด 록키라고 이름 있어요. เขาก็เขียนว่าล็อกกี้อยู่ 갖다 주면 ก็ 되는 แค่ 거야. เอาไปให้ก็จบ 자기 이름 찾는 건 너무 쉬운 거야. แล้วหาชื่อแบบนี้มันง่ายมากครับ 그럼 이게 이웃사랑이에요. นี่แหละครับรักเพื่อนบ้าน 내가 하려 그러면 힘든데 ถ้าเราจะทำเองเนี่ยมันเหนื่อยแน่นอนครับ 다른 사람이 나를 도와줘서 하면 쉬운 거라고. แต่ถ้ามีคนช่วยและทำด้วยกันมันจะง่ายครับ 그래서 เพ 여러분 ราะฉะนั้นทุกท่านครับ 예수님은요 พระเยซูนะครับ 말씀으로 모든 것을 하신 분이에요. พระองค์เป็นผู้ที่ทำตามพระวจนะทั้งหมดครับ 귀신 들린 자들을 데리고 사람들이 귀신 들린 자들 예수님 앞에 나왔을 때 ในตอนที่ผู้คนมากมายพาคนที่ถูกผีสิงเนี่ยมาหาพระองค์นะครับ 말씀으로 그 귀신 들린 자들을 쫓아낸 พ 거예요. ระองค์ทรงใช้พระวจนะในการขับไล่ผีเหล่านั้นออกไป 여러분 우리가 다른 것을 물론 병원에 갈 사람은 가야 되겠지만 ทุกท่านครับแน่นอนครับว่าคนที่ต้องไปโรงพยาบาลก็ควรไปโรงพยาบาลครับ 병원에서 해결 안 되는 แต่ 사람들은요 ว่าคนที่โรงพยาบาลแก้ไม่ได้ 절대 다른 방법은 없어요. จริงๆวิธีอื่นไม่มีนะครับ 말씀이 그 사람한테 들어가야 돼요. พระวจนะต้องเข้าไปอยู่ในเขา 그
사람 귀에 말씀이 들려야 และในหู 돼요. ของเขาต้องได้ยินพระวจนะ 그게 치유의 시작이고 그게 치유의 เพราะนั่นคือ 완성이에요. จุดเริ่มต้นของการเยียวยาและนั่นคือความสำเร็จของการเยียวยาครับ 말씀을 계속 들을 수 있어야 ต้อ 돼요. งฟังพระวจนะได้อย่างต่อเนื่อง 말씀을 못 듣던 사람이 말씀을 들었다. 그게 치유예요. การที่คนที่ไม่สามารถรับฟังพระวจนะได้ แต่กลับสามารถรับฟังพระวจนะได้ นั่นแหละครับการเยียวยา 말씀을 계속 들었던 사람들이 말씀을 지금 못 듣는다. แต่กับการคนที่ฟังมาโดยตลอดแต่ตอนนี้ฟังไม่ได้ 그 사람 치유 받아야 되는 นั่นหมายความ 거예요. ว่าเขาต้องรับการเยียวยาครับ 그게 치유고 말씀이에요, นั่นแหละครับคือ 여러분. การเยียวยาและนั่นคือพระวจนะ 이미 기록된 말씀을 가지고 치유하시는 พระอง 거예요. ค์ทรงเยียวยาโดยผ่านพระวจนะที่ถูกเป่าประกาศออกไปแล้ว 오늘 이 치유의 말씀도 어디서 나오는 거냐? 이사야서 53장 4절의 พระ 말씀이에요. วจนะที่พระองค์ทรงเอามาใช้คือพระธรรมอิสยาห์บทที่ 53 ครับ 우리의 연약한 것을 친히 담당하시고 병을 짊어지셨도다. ท่านแบกความเจ็บไข้ของเราและหอบโรคของเราไป 예수님 앞에서 치유 안 될 병이 없어요. ไม่มีโรคไหนที่พระเยซูเยียวยาไม่ได้ครับ 당연하죠. 예수님은 전능자 มันเป็นเรื่องที่ 하나님이신데. แน่นอนเพราะพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงมีอิทธิฤทธิ์ 여러분 시작이 있으면요. ทุกท่านครับถ้ามีการเริ่มต้น 반드시 종말이 있어요. มันก็จะมีจุดจบครับหรือวาระสุดท้าย 이 시작과 종말이 이해할 때 여러분 여기서부터 영혼을 이해하는 것이 แล้วใน 나온다니까요. ตอนที่เราเข้าใจจุดเริ่มต้นวาระสุดท้ายเราถึงจะเข้าใจนิรันดร์การครับ 그러니까 우리는 종말이 끝이 เพราะ 아니에요. ฉะนั้นสำหรับเราแล้ววาระสุดท้ายไม่ใช่จุดจบ 여러분 시대가 점점 악해질수록에 ทุกท่านครับยิ่งยุคสมัยชั่วร้ายขึ้นเรื่อย 이제 이 종말에 대한 부분이 많이 나올 거예요. ๆ ส่วนที่พูดถึงในวาระสุดท้ายเนี่ยมันจะปรากฏออกมาเห็นได้ชัดมาก 여러분 반드시 종말은 있기 때문에. เพราะวาระสุดท้ายมันมีแน่นอน 근데 여러분들이 종말에 속으면 안 돼요. แต่อย่าโดนหลอกครับทุกท่าน 여러분들은 종말이 끝이 아니기 เพราะ 때문에 สำหรับเราแล้ววาระสุดท้ายไม่ใช่จุดจบ 어떤 종말론을 얘기해도 ไม่ว่าจะมีใครเอาทฤษฎีวาระสุดท้ายแบบไหนมาพูดกับเราก็ตาม 종말이 있는 건 믿되 ขอให้เราเชื่อครับว่าอ๋อใช่มันมีวาระสุดท้าย 우리의 믿음은 종말이 아니라 영원이에요, แต่ความ 영원. เชื่อของเราไม่ได้เชื่อในวาระสุดท้ายครับเราเชื่อในนิรันดร์การ 여러분 이단들이 주로 얘기 많이 하는 게 ทุก 종말이라니까요. ท่านครับส่วนที่เทียมเท็จออกมาพูดเยอะที่สุดคือวาระสุดท้ายเนี่ยแหละครับ 맞지요? 당연히 종말은 오니까. ใช่ครับมันเป็นสิ่งที่ถูกเพราะว่าวาระสุดท้ายมันเกิดขึ้นแน่นอน 그러니까 우리 누구보다도 종말을 믿어야 เพ 돼요. ราะฉะนั้นเราต้องเชื่อในวาระสุดท้ายมากยิ่งกว่าใคร 근데 우리는 그리스도로 인해서 종말이 끝이 아니라 그 그리스도로 인해서 종말부터 새로운 영원이에요. แต่เราต้องเชื่อมากกว่านั้นคืออะไรคือการที่เราเชื่อว่าโดยผ่านพระเยซูคริสต์วาระสุดท้ายจะไม่ใช่จุดจบ แต่จะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของนิรันดร์การ 앞으로 극도로 종말론에 대한 말이 많이 나올 เพราะ 거예요. ในอนาคตจะมีเรื่องราวของวาระสุดท้ายมากมายที่ผู้คนจะเอามาพูดครับ 영원을 가기 위한 과정이지 끝이 아니에요, 종말은. แต่มันเป็นเพียงแค่กระบวนการที่จะไปสู่นิรันดร์ไม่ใช่จุดจบ 근데 종말론자들은 종말을 끝으로 얘기한다니까요. แต่ว่าคนที่เอาทฤษฎีวาระสุดท้ายมาพูดนะครับส่วนใหญ่เขาจะพูดเหมือนกับว่าวาระสุดท้ายคือจุดจบ 그래서 영원을 얘기하면 영원만 얘기하면 되는데 뭘 얘기하느냐? 돈을 얘기해요, 돈을. แล้วลักษณะพิเศษของเทียมเท็จอีกอย่างหนึ่งคือ พูดถึงนิรันดร์การแต่พูดนิรันดร์การบวกเงินครับ 잘못된 종말론자들의 특징은 뭐냐면 เอกลักษณ์ของเราผู้คนที่อยู่ในทฤษฎีวาระสุดท้ายที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเป็นยังไง 종말을 얘기하면서 돈을 얘기를 เขา 한다니까요. พูดถึงวาระสุดท้ายบวกเงินครับ 그래서 있는 것들을 전부 바치도록. แล้วก็พยายามที่จะให้สามารถถวายทุกอย่างของเขา 맞죠? 듣는 사람 입장에서는 이제 종말이면 끝난 건데 돈이 뭐가 필요해요? เพราะว่าสำหรับคนฟังเขาก็จะเชื่อแบบนั้นถูกไหมครับว่าโอ้ยังไงมันก็จะจบอยู่แล้วงั้นสิ่งที่เรามีอยู่ก็ถวายให้หมด 그러니까 잘못된 종말론자들은 돈을 요구하고 잘못 이해한 사람들은 그 돈을 갖다 เพ 바친다니까요. ราะฉะนั้นคนที่อยู่ในทฤษฎีวาระสุดท้ายที่ไม่ถูกต้องนะครับเขาจะพูดถึงเงิน ส่วนคนที่เชื่อในคำพูดนั้นเขาก็จะถวายเงินทั้งหมดของเขาครับ 그러니까 사람들은 있는 거 다 바치고 เพราะฉะนั้นผู้คนก็เลยเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีไปให้หมด 종말론을 막 주장하는 사람들은 돈을 다 모으는 거고. แล้วคนที่พูดถึงทฤษฎีวาระสุดท้ายเขาก็จะเอารวบรวมเงินนั้นมา 근데 그 종말론을 외치는 사람이 돈을 왜 모으는지 모르겠어요. แต่อาจารย์ก็ไม่เข้าใจครับว่าถ้าเขาพูดถึงวาระสุดท้ายจริง ๆ แล้วจะรวมเงินไปเพื่ออะไร 그 돈 어디다 쓰려고? แล้วเอาไปใช้กับอะไร
우리 시작은요. 진짜 시작을 알면 우리는 종말을 통해서 ถ้าเรา 영원이에요. รู้จักจุดเริ่มต้นจริงๆ โดยผ่านวาระสุดท้ายมันคือนิรันดร์การครับ 우리는 이 사실을 믿는 เรา 거예요. เชื่อในความจริงนี้ 그래서 우리는 산에서 내려오신 예수님께서 우리에게 원하시는 말씀은 뭐냐? เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเยซูผู้ทรงเสด็จลงมาจากภูเขานั้นต้องการในกับเราคืออะไร 영원 곧 영생, คือนิรันดร์การครับหรือก็คือชีวิตนิรันดร์ 천국, แผ่นดินสวรรค์ 하나님의 나라. แผ่นดินของพระเจ้า 여러분 마태복음이랑 다른 복음서랑 차이가 있는 특징이 ทุก 뭐냐면요. ท่านครับเอกลักษณ์ของพระธรรมมัทธิวที่แตกต่างจากพระกิตติคุณเล่มอื่นๆ คืออะไรทราบไหมครับ 마태복음은 유대인들을 대상으로 쓴 거기 มัท 때문에 ธิวเป็นเล่มที่เขียนถึงคนยิว 유대인들은 하나님이라는 단어를 갖다가 쓰기를 굉장히 คน 힘들어해요. ยิวเนี่ยเป็นบุคคลที่ค่อนข้างที่จะลำบากใจในคำว่าพระเจ้าครับเขาเขียนไม่ค่อยได้ 그래서 하나님의 나라가 아니라 하늘 나라로 표현한 천국이라는 표현을 쓰는 거예요. นั่นเป็นเหตุผล 그래서 ที่เขาไม่ได้ใช้คำว่าอาณาจักรหรือแผ่นดินของพระเจ้า แต่เขากลับเขียนว่าฟ้าสวรรค์ก็เพราะแบบนี้ 여러분 예수가 그리스도가 ทุก 복음이에요. ท่านครับพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์พระคริสต์นั่นคือข่าวประเสริฐ 근데 어떤 복음이냐? แต่เป็นข่าวประเสริฐแบบไหน 하나님 나라의 복음이에요. ข่าวประเสริฐแห่งแผ่นดินสวรรค์ครับแผ่นดินของพระเจ้าครับ 우리는 그 그리스도가 그래서 처음이자 끝이요 영원인 거예요. นั่นเป็นเหตุผลที่พระคริสต์ทรงเป็นเริ่มต้นและจุดจบและเป็นนิรันดร์ของเรา 그래서 우리가 할 수 있는 건 뭐냐? เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้นั้นคืออะไร 하나님이 그리스도를 우리에게 보내주셨다는 것 자체가 사랑이에요. 사랑. การที่พระเจ้าทรงประทานพระคริสต์ให้กับเรานั่นแหละครับคือพระเจ้ารักเรา 사랑은 이해하는 거고 존중하는 거고 ความรักคือความเข้าใจคือการให้เกียรติ 헌신하는 거야. และคือการอุทิศตัวครับ 우리가 사랑을 하면요. ถ้าเรารักใครบางคนนะครับ 그래서 우리가 사랑하는 사람은요. 첫째 뭘 했냐? 이해를 해. 이해를. อย่างแรกสิ่งที่เราจะทำคือเราจะเข้าใจเขาครับ 우린 다른 사람을 이해하는 거야. และเราก็ต้องเป็นตัวตนที่เข้าใจคนอื่นจริง 우리가 이해를 하면 사랑의 열매를 낳고 ๆ และถ้าเราเข้าใจจะเกิดผลของความรัก 오해를 하면 แต่กลับการถ้าเราเข้าใจผิด 가시가 나온다. 가시. มันจะเกิดเป็นหนามครับ 우리는 사랑한다는 증거로 다른 사람을 이해하는 거예요. เพราะฉะนั้นหลักฐานที่บ่งบอกว่าเรามีความรักขอให้เราเข้าใจคนอื่นครับ 내가 할 수 없기 때문에 내가 하나님으로 받은 사랑으로 이해를 하는 거예요. และเพราะเราทำเองไม่ได้เราจึงเข้าใจฝ่ายตรงข้ามได้โดยผ่านความรักที่เราได้รับจากพระเจ้า 중요한 거는 แต่ 뭐냐면 สิ่งที่สำคัญนั้นคืออะไร 우리가 이렇게 예배 때마다 특별한 말씀을 듣잖아요. ทุกครั้งที่เรานมัสการเราได้รับฟังพระวจนะที่พิเศษ 이거 예배 때 들을 수 있는 말이지 평상시 때 우리가 듣는 말이 เพราะนี่คือ 아니잖아요. คำพูดที่จะฟังในตอนคำเทศนาถูกไหมครับไม่ใช่อยู่ในชีวิตประจำวัน 근데 이 특별한 말씀이 แต่พระวจนะที่พิเศษนี้ 요 예배의 시간에만 특별한 말씀이 되면 안 돼요. อย่าให้มันพิเศษแค่เวลานมัสการครับทุกท่าน 이 말씀이 여러분들의 일상의 삶 속으로 갖고 들어가야 되는 거예요. ขอให้เราถือขอพระวจนะที่แสนพิเศษนี้เข้าไปในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา 그게 산에서 내려오셔서 우리에게 예수님께서 주시는 말씀의 목적이 이유예요. นั่นคือเหตุผลและเป้าหมายของพระเยซูที่ทรงเสด็จลงมาจากภูเขาและมอบให้กับเราในวันนี้ 또 이 들은 말씀이 나만의 특별한 말씀이 되면 결국은 여러분들한테 별로 크게 도움이 안 돼요. และอีกอย่างหนึ่งครับถ้าพระวจนะที่แสนพิเศษนี้พิเศษกับแค่เราคนเดียวมันจะไม่พิเศษครับ 특별한 말씀이 우리의 일상 속으로 ขอให้พระวจนะที่แสนพิเศษนี้จะเข้าไปในชีวิตประจำวันของเรา 우리의 주변으로 전달될 때 และถูกส่งต่อและถ่ายทอดออกไปแก่คนรอบข้างเรา 특별한 말씀이 나에게 특별해지는 거예요. มันถึงจะกลายเป็นว่าพระวจนะที่แสนพิเศษ กลายเป็นพระวจนะที่แสนพิเศษจริงๆกับเรา 이것 때문에 하나님은 여러분들을 나누실 거예요. และเพราะแบบนี้พระเจ้าจะให้เราแยกออกจากกัน 여러분들이 나눠서 맡겨진 그 현장에서 เพราะฉะนั้น 승리하시기를 예수 그리스도 이름으로 ขอ 축복합니다. อวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่เราแต่ละคนที่อยู่ในพื้นที่ที่แตกต่างกันในทุ่งนาที่พระเจ้าทรงมอบให้ขอให้เรามีชัยชนะตลอดทั้ง1สัปดาห์นี้นะครับ 하나님 ขอบ 감사합니다. พระคุณพระเจ้า 산에서 내려오신 예수께서 직접 우리의 현장 가운데서 우리에게 보여주신 사실을 깨닫게 하시니 ขอบคุณ 감사합니다. พระองค์ที่ให้เรานั้นได้ตระหนักถึงการที่พระเยซูเสด็จลงมาจากภูเขาและทรงทำการงานในทุ่งนา 기록된 말씀이 우리에게 성취되는 말씀이 되게 하여 ขอให้พ 주옵소서. ระวจนะที่ถูกบันทึกเอาไว้นั้นจะเป็นพระวจนะที่จะสำเร็จขึ้นจริงในชีวิตประจำวันของเรา 이 말씀 그대로 우리의 삶 속에서도 그대로 성취되어지는 은혜로 허락하여 ขอ 주옵소서. พระองค์จะทรง
โปรดมอบพระคุณที่พระวจนะเหล่านี้จะสำเร็จในการดำเนินชีวิตของเรา 예수 그리스도 이름으로 อธิษ 기도드립니다. ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.